อย่าตกใจนี่คือหน้าสดน่ารักละสิ เขาบอกกันว่าซิลวี่คือหน้ากากชาลวันเฮ้ยชาลวันเฮ้ยชาลวันเปล่าหน้ากากชาลวันหน้ากากชาลวันชาลวันเปล่าฮันแน่หน้ากากชาละวันชาละวันนอนอาบแดดจะร้องดีไปไหมจำเสียงได้วันนี้หน้าสดนะคะขี้เกียจแต่งหน้าไม่ใช่อะไรหรอกสิวเริ่มขึ้นแล้วนะคะดูสิคะไม่อยากแต่งหน้าแล้วนะคะเพราะว่ารักษาหน้านิดนึงเดี๋ยวมันจะเหอะปกติเป็นคนสิวเยอะมากเอ้ยเหี้ยผิดประเด็นละกลับเข้ามาใหม่ชาละวันเขาบอกกันว่าซิวี่เนี่ยคือหน้ากากชาละวันชาละวันปะเฮ้ยมึงอ่ะชาละวันเปล่ามึงอ่ะกูเนี่ยสรุปทั้งคลิปนี้ก็จะไม่มีคำตอบอะไรนะจะเป็นนั่งพูดเรื่องหน้ากากชาละวันเปล่าชาละวันเปล่าทั้งคลิปอ่ะเดี๋ยวค่อยดูอ่ะเข้ามาที่เรื่องสาระตอนนี้เนี่ยถ้าใครได้ดู The Mask Singer นะฮะ The Mask Singerวรรณคดีไทยนะฮะที่กำลังแข่งขันกันอยู่เลยตอนนี้แล้วล่าสุดมีคนทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเยอะๆมากทั้งใน IG Twitter Facebook นึกว่าตอนฟังชาละวันตอนแรกคิดว่าผู้ชายฟังไปฟังมาถึงมั่นใจว่าเป็นเตงแน่ๆเพราะมากตามมาฟังเลยขึ้นว่าน่าจะใช่ชาทวิตเอาใหม่เพราะมากเลยเอาใหม่เพราะมากเลยตามมาฟังคิดว่าน่าจะใช่หน้ากากชาละวันมั่นใจขนาดนั้นเลยเลยรวมถึงไลน์ส่วนตัวจากเพื่อนๆด้วยมึงใช้หน้ากากนี้หรือเปล่าหน้ากากอะไรอ่ะมึงนี่ก็ได้แต่แบบหน้ากากอะไรอ่ะมึงหน้ากากชาละวันชาละวันนะคะก็เป็นหนึ่งในวรรณคดีไทยนะคะจระเข้รูปงามเจ้าของหนองน้ำเลยก็ว่าได้นะคะสามารถเป็นคนได้เป็นจระเข้ได้โอ้ยโคตรเท่เลยรู้ปะชอบมากแต่นั่นยังไม่ได้บอกว่าเราคือชาละวันจริงๆเราแค่ชอบเฉยๆอันลุ้นเขาคงรู้ตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วชาละวันที่พูดถึงเนี่ยทุกคนพูดขึ้นมาเยอะมากว่าต้องเป็นกูถ้าไม่ใช่กูให้เหยียบหน้าหนึ่งในเพื่อนคนหนึ่งบอกว่ามึงถ้าไม่ใช่มึงนะกูให้มึงเหยียบหน้ากูนี่อยากเหยียบมากแต่ก็ทำไม่ได้เพราะซิวี่คือชาละวันเองเย้ถอดหน้ากากเรียบร้อยแล้วนะคะซิวี่เองนะคะที่เป็นหน้ากากชาละวันซิวี่ภาวิดาคนดีคนเดิมใครทายถูกกันบ้างทายถูกกันหมดทั่วประเทศเลย มันปิดยากมากในเรื่องหุ่นแล้วก็เรื่องการร้องนะคะคนจำเสียงเราได้อ่ะเฮ้ยแบบเข้ามาในวงการนี้ด้วยการอยากเป็นนักร้องใช่ไหมคะเราก็อาจก็มีเพลงเป็นของตัวเองบ้างมีอะไรบ้างแต่ว่าหลายๆเพลงก็อาจจะไม่ใช่แนวเราไม่ใช่แนวที่เราแบบชอบร้องหรืออะไรอย่างนี้แต่ครั้งนี้เนี่ยพอไปปิดหน้ากากไม่มีใครรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นใครเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ทุกคนจำเราได้ก็คือเสียงกับ appearance ของเราที่มันออกมาก็คือความอ้วน ความอวบของซิวี่แล้วก็คาแรคเตอร์ต่างๆตอนที่แบบตอบคำถามหรืออะไรอย่างนี้ก็ถือว่าภูมิใจในตัวเองมากนะคะที่วันหนึ่งเนี่ยคนได้จำเสียงของเราได้เป็นเอกลักษณ์ในตัวของเราเองดีใจมากๆคือหามานานมากเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไหมซึ่งการได้ไปรายการนี้เนี่ยทำให้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเอาจริงๆคนก็รอฟังเราร้องเพลงเยอะแล้วก็ชอบเราร้องเพลงเยอะเหมือนกันขอบคุณมากจริงๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามซิวี่ตั้งแต่รายการ The Star เลยนะคะแล้วก็รวมมาถึงรายการ The Voice และล่าสุดก็คือรายการ The Mask Singer นะคะขอบคุณมากจริงๆที่ยังอยู่และไม่ไปไหนแล้วก็ซิวี่ก็จะยังอยู่ผลิตเฮียอะไรล่ะซิวี่จะอยู่ผลิตผลงาน
ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงผลงานละครรวมทั้งผลงานใน YouTube แบบนี้นะคะคอยเอนเตอร์เทนทุกคนเรื่อยๆจะคอยมีไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะก็ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามฝากเนื้อฝากตัวซิลวี่เองด้วยหนึ่งในสิ่งที่ซิลวี่ภูมิใจมากๆในการที่ได้ไปรายการ The Masked Singer นะคะก็คือการได้ร้องเพลงที่ไม่ใช่แนวที่เราถนัดอย่างเพลงไม่ตายหรอกเธอเพลงนี้เป็นเพลงครั้งแรกในชีวิตที่ซิลวี่ร้องเพลงใต้คือเป็นคนใต้นี่แหละเป็นคนภูเก็ตแต่เราก็จะติดแค่สำเนียงทองแดงนี่แค่แบบว่าเฮ้ยมึงไปไหนเอ้าไปกูไปกันแน่แค่นี้หรือออกมาเราไม่ได้แบบว่าไม่รู้ว่าผีจะไปไหนสงกรานต์ปีนี้พี่จะลบบ้านไหมคือทำไม่เป็นพูดไม่ได้ไม่ได้พูดภาษาใต้กันก็จะยังพูดกลางแต่เป็นกลางที่ทองแดงแล้วนี่คือเพลงแรกในชีวิตที่เคยร้องใต้ทักไปหาเพื่อนใต้มึงกูต้องร้องเพลงเป็นภาษาใต้เราได้ก้าวผ่านคอมฟอร์ทโซนของเราพอมาร้องเพลงนี้เราก็รู้สึกเฮ้ยแบบนี้เราก็ทำได้นี่หว่าคือมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าสิ่งที่เราถนัดเราได้กล้าทำกล้าร้องแล้วก็ได้ลองทำมันออกมาดูแล้วซึ่งผลตอบรับก็ดีมากเหมือนกันก็แปลว่าเฮ้ยแม่งก็กูก็ใช้ได้นี่หว่าก็หลังจากนี้ก็รับร้องเพลงใต้ได้ เอาหมดค่ะตอนนี้ทำได้หมดเลยนะซิลวี่ภวิดาอีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือเพลงล่าสุดนี้เลยนะคะน้ำใต้ศอกน้ำใต้ศอกนี่เป็นเพลงที่เปลี่ยนวิธีการร้องของซิลวี่เหมือนกันปกติเนี่ยช่วงหลังๆมานี้ซิลวี่จะเป็นคนร้องเอาเสียงพูดของตัวเองเนี่ยไปร้องโทนมันก็จะต่ำๆหน่อยจะไม่ค่อยมีเสียงสูงแล้วแต่น้ำใต้ศอกนี่คือแบบยกระดับความสูงขึ้นแบบน้ำใต้ศอกอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งวิธีด้วยที่ไม่อยากให้คนจำได้อยากจะแบบว่าลองเปลี่ยนบ้างเพราะว่าโอเคคนชอบเราก็คือเขาตามมาดูเราใน YouTube ได้อยู่แล้วว่าเราร้องเป็นสไตล์ไหนแต่ทีเนี้ยถ้าในฐานะของการเป็นหน้ากากชาละวันเราก็อยากที่จะร้องเพลงให้ได้หลากหลายแนวถูกไหมฮะอย่างเพลงไหนว่าจะไม่หลอกกันเนี่ยชัดเจนมากว่าเป็นเพลงของซิวี่แบบซิวี่เลือก FC พี่โตชิลลี่ฟูนะฮะคิดว่าตัวเองทำออกมาได้ดีแน่ๆแหละเพลงนี้เพราะว่ามันแบบมันเป็นสิ่งที่เพลงแรกเลยเราก็ยังไม่ต้องทำอะไรมากมันเป็นแค่การเปิดตัวถูกไหมฮะแต่พอเพลงหลังๆมาเนี่ยเริ่มคิดเยอะเริ่มแบบว่าหาอะไรดีให้แบบว่ามันไม่เหมือนเดิมดูมีลูกเล่นมากขึ้นซิวี่จะแนบลิงก์ผลงานทุกอย่างในรายการ The Masked Singer ไว้ข้างล่างนะคะตรง description นะคะก็คือเข้าไปดูกันได้เลยสุดท้ายนี้นะคะก็จะมีอะไรพิเศษนิดนึงก็คือจะมาร้องสดเพลงต่างๆให้ฟังครึ่งหนึ่งว่าเผื่อแบบซิวี่มาแบบอุ้ยคุณหลอกดาวหรือเปล่าใช่หน้ากากชลวันจริงหรือเปล่าเนี่ยกูเกลียดจริตตัวเองว่าเฮ้ยมึงใช่จริงเปล่ามึงมาแอบอ้างหรือเปล่านะมาเดี๋ยวร้องให้ฟังสักแบบครึ่งหนึ่งเพลงแรกค่ะไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่าไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่าก็ประมาณนี้ที่เหลือไปฟังได้นะคะเดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้เพลงที่สองค่ะไม่ตายหรอกเธอเดี๋ยวจะร้องเป็นใต้ให้ฟังด้วยอุ้ยเขินละหลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รักรักจนเกินทนตัวทนใจแต่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายไม่เธอภูมิใจอ่ะเพลงสุดท้ายนะคะที่ได้ร้องบทรายการ The Masked Singer ก็คือเพลงน้ำใต้ศอกของ Sky Pass นั่นเองนะคะโหเพลงนี้ใช้พลังเยอะมากเดี๋ยวขอนั่งดีๆแป๊บเมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกจากตามันไหลลงมาอาบท่วมหัวใจไม่เคยจะยอมให้ใครทำไมต้องยอมให้เธอเมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกหมดใจเหลือเพียงร่างกายที่ไร้วิญญาณต้องทนต้องทรมานต้องคอยแอบเก็บอาการกินน้ำใต้ศอกเพลงนี้ก็จะมีแร็ปด้วยนะน้ำใต้ศอกให้รักให้ตายสุดท้ายพี่เบาก็ไม่รักมาที่ลังไม่ก็รักพี่เบาไม่ชัดที่รู้ว่าเสือไม่เคยชิลัย
เอ้ยประมาณนี้นะฮะยังไงก็ขอให้ไปฟังใน description นะยังไงก็ลองไปฟังกันดูรักกากชวันนะคะไปฟังกันดูไปฟังนะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานเพลงตอนนี้ว่างแล้วนะคะคือมีคนคอมเมนต์มาว่าเอ๊ะไม่ว่างเนี่ยไม่ว่างทำคลิปไม่ว่างทำนู่นทำนี่ไปรายการมาได้เลยคำตอบคือใช่จ้าเหนื่อยมากแล้วก็เก็บตัวหนังมากแต่ตอนนี้ก็คือว่างแล้วนะคะแล้วก็คงจะได้เจอกันบ่อยๆขึ้นนะคะก็วันนี้ลากันไปก่อนนะคะซิลวี่ภวิดาแล้วมาเจอกันใหม่กับวล็อกหรือ cover หน้าหรือจะพาไปทำอะไรก็ต้องรอดูกันอย่าลืมกด subscribe รวมถึง notification bell อย่าลืมค่ะกดกระดิ่งนิ่งมีสัญญากันถ้า subscriber ถึง 50,000 subscriber แล้วเนี่ยซิวี่จะลองแกล้งเอาเพลงที่แต่งเองกับกีตาร์เนี่ยมาร้องให้ทุกคนฟังนะคะขอบคุณมากค่ะแล้ววันนี้ชาลวันหรือซิวี่นะคะต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ เฮ้ยชาลวันป่ะเฮ้ยมึงว่ามันเป็นชาลวันป่ะวะไม่ใช่นะปัญญาอ่อนชิบหายเลยชาละวันป่ะ